และแปลงนี้นะคะก็เปิดอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะพร้อมกับรั้วคาวบอย3ชั้น4ด้านแบบนี้เลยนะคะก็คือทำให้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้สามารถยกบ้านมาวางได้เลยทำห้องน้ำได้เลยน้ำไฟมีหน้าแปลงที่ดินแล้วค่ะซอย6ใต้ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโฉนดครุฑแดงน้ำไม่ท่วมวิวเขา360องศาถ้าใครดูคลิปแล้วหลงรักโทรเลยค่ะชีวิตของคนเราก็เหมือนภูเขานะคะเพราะว่าบางทีการที่เรากล้าเผชิญการที่เรากล้าที่จะขึ้นไปเราก็จะได้เห็นวิวที่สวยกว่าคนอื่นค่ะ2แปลงสุดท้ายนะคะช้าอดหมดแน่นอนค่ะถนนในโครงการนะคะก็เป็นคอนกรีตกว้าง8 เมตรนะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะที่เราขับรถผ่านมาก็จะเป็นถนนคอนกรีตเหมือนกันนะคะซึ่งอีกหน่อยนะคะ coming soon เลยถนนที่ซาร่ายืนตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนคอนกรีตเข้ามาเหมือนกันค่ะสวัสดีด่านช้างสวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมแฟนคลับ FC พาดูที่ทุกๆคนนะคะวันนี้ซาร่านะคะกับทีมงานนะคะก็มีที่ว้าวไม่รู้จะว้าวยังไงนะคะเพราะว่าวิวที่นี่เรียกได้ว่าที่ดินหลักแสนแต่ว่าวิวถ้าจะเรียกว่าหลักล้านเนี่ยมันไม่พอนะคะหนัก100 ล้าน1,000 ล้านก็คือหาไม่ได้แล้วนะคะที่ดินแบบนี้และโครงการวันนี้นะคะก็เป็นโครงการดีๆซึ่งหลุดจองมาแค่2แปลงเท่านั้นถ้าดูแล้วนะคะอย่าเลื่อนผ่านนะคะใครดีใครได้เลยสำหรับคลิปนี้ซาร่าบอกเลยแม้แต่ซาร่านะคะคนรีวิวเองเนี่ยขับรถเข้ามาถึงขั้นอยากซื้อเองนะคะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะถ้าเกิดว่าไม่โดนห้ามเมื่อกี้เนี่ยซื้อแล้วนะและสำหรับแปลงนี้นะคะมิเตอร์ไฟมีแล้วนะคะก็สำหรับน้ำนะคะก็เป็นแท้งน้ำประปาในโครงการนะคะซึ่งเดินสายมาเรียบร้อยแล้วก็ถนนในโครงการเป็นถนนคอนกรีตนะเพื่อนๆเห็นไหมคะมาเลยมาดูเลยซึ่งตอนนี้ถนนคอนกรีตในโครงการนะคะก็ทำไปได้บางส่วนซึ่งถ้าเกิดว่าเลยหน้าฝนตอนนี้ไปนะคะถนนทั้งหมดของในโครงการนะคะก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะกว้าง8 เมตรเลยและสำหรับ2แปลงที่เหลือวันนี้นะคะอันนี้ก็คือแปลงแรกเลยสามารถดูได้ตามผังนะคะตอนนี้ว่างแค่2แปลงเท่านั้นนะคะสำหรับแปลงที่ซาร่ายืนอยู่นะคะด้านหลังซาร่าก็คือแปลง200 ตารางวานะคะแปลงนี้เจ้าของที่ดินเปิดขายถูกมากสำหรับวิวแบบนี้คาร์บอยนะคะรั้วคาร์บอย3ชั้นทั้ง4ด้านเลยสามารถยกบ้านน็อกดาวน์มาวางได้เลยแบบนี้นะคะและแปลงนี้นะคะก็เปิดอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะพร้อมกับรั้วคาวบอย3ชั้น4ด้านแบบนี้เลยนะคะก็คือทำให้เสร็จแล้วนะคะตอนนี้สามารถยกบ้านมาวางได้เลยทำห้องน้ำได้เลยน้ำไฟมีหน้าแปลงที่ดินแล้วค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะก็พร้อมที่จะปลูกบ้านได้เลยนะคะไม่ต้องถมเพิ่มใดๆทั้งสิ้นก็สามารถที่จะปลูกบ้านได้เลยนะคะหรือถ้าจะถมอีกนะคะก็สามารถปรึกษาเจ้าของที่ดินได้เลยเบอร์ซาร่าขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะซาร่าไม่ใช่ในหน้านะคะเราเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่จะเชื่อมโยงโอกาสของคนซื้อและคนขายให้เจอกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้ตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะเราแถมฟรีไปเลยวิวเขา360องศาสามารถดูภาพมุมสูงได้เลยจ้าสำหรับที่แปลงนี้นะคะก็สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะถึง180 เมตรถึง200 เมตรเลยก็คือถ้าท่านไหนที่กังวลเรื่องน้ำท่วมไม่ต้องห่วงนะคะที่นี่ไม่มีประวัติน้ำท่วมแล้วก็ไม่มีประวัติน้ำหลากนะคะเพราะว่าเหมือนบางที่นะคะไม่เคยน้ำท่วมแต่จะมีน้ำหลากแต่สำหรับผู้จัดที่นี่นะคะซาร่าคอนเฟิร์มว่าเขาเช็คน้ำหลากมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีประวัติน้ำหลากวิวภูเขา360องศานี่ชัดๆแบบนี้เลยนะคะมารีวิวที่นี่แล้วรู้สึกว่าได้ฟิลได้บรรยากาศนะคะสายแคมปิ้งรีบมาเลยนะคะแปลงนี้แปลงเล็กนะคะแล้วก็ยังเหลืออีก1แปลงนะคะสำหรับที่นี่โฉนดครุฑแดงนส.4 จอนะคะที่เรารีวิวตรงนี้นะคะซอย6
ใต้ตำบลนิคมเกษียวอำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะและสำหรับอีก1แปลงนะคะก็คือแปลงนี้เลยที่ซาร่ายืนอยู่หน้าแปลงนะคะแปลงนี้นะคะเนื้อที่1ไร่2งานนะคะตั้งอยู่ซอย6ใต้ซึ่งปากซอย6ใต้ก็อยู่ใกล้ๆเห็นไหมคะและก็สำหรับแปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆแท้งน้ำของโครงการนะคะซึ่งแท้งน้ำที่เราเห็นก็เป็นแท้งน้ำของโครงการซึ่งถ้าเกิดว่าทำการโอนกันเรียบร้อยแล้วนะคะถนนด้านหน้าซึ่งโอนเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเทคอนกรีตให้เหมือนกับด้านในที่ซาร่าถ่ายมาเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันหน่อยไหมสำหรับแปลงนี้นะคะก็มีแถมศาลาพักใจนะคะถ้าเกิดว่าใส่แคมป์นะคะก็สามารถที่จะมาพักได้เลยสำหรับแปลงนี้นะคะแปลงนี้เนื้อที่1ไร่2งานนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะก็เปิดอยู่ที่ราคาไร่ละนะคะ 559,000 บาทนะคะ1ไร่2งานนะคะก็เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 830,000 กว่าบาทนะคะซึ่งราคาแบบนี้นะคะถือว่าหายากมากๆแล้วก็ย้ำเลยที่นี่ตั้งอยู่ตำบลนิคมเกษียวนะคะอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเห็นที่ติดเขาแบบนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนส4 จอแล้วนะจ๊ะที่แปลงนี้เหมาะสำหรับใครบ้างนะคะก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะที่ชอบที่ดินวิวภูเขาแบบนี้ชอบที่ดินวิว360องศานะคะสายแคมปิ้งเหมาะมากๆมาปิ้งหมูกระทะในที่ดินที่เป็นของเราเองนะคะเหมาะนะคะสำหรับคนที่จะซื้อไว้เก็งกำไรนะคะเพราะว่าที่วิวเขาแบบนี้นับวันยิ่งหาไม่ได้นะคะนอกจากถึงแม้ว่าเราจะมีเงินนะคะแต่เราก็จะหาซื้อที่แบบนี้ได้ยากมากๆค่ะสำหรับที่แปลงนี้นะคะก็แถมรั้วคาร์บอยให้4ด้านเลยเหมือนกับแปลงอื่นๆนะคะน้ำไฟถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไม่ลำบากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเห็นไหมคะด้านซ้ายมือของซาร่านะคะก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะที่แปลงนี้ไม่เปรี่ยวนะคะไม่เหงาแล้วก็สามารถดูภาพมุมสูงได้นะคะว่าวิวเขา360องศาจริงๆแบบที่ซาร่าแจ้งหรือเปล่าทุกคนสามารถกดดูภาพ360องศาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสามารถดูให้เต็มอิ่มดูให้จุใจก่อนที่จะมาซื้อธรรมชาตินะคะสอนให้เรารู้จักการเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตเราอาจจะคอนโทรลหลายๆอย่างไม่ได้นะคะแต่ว่าเราสามารถเลือกวิธีที่จะตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้รวมทั้งการซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินวิวภูเขาสวยๆ2แปลงที่ซาร่ามารีวิวให้ดูวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีสินค้านะคะแล้วก็อยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมพาดูที่นะคะก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะทีมของเรานะคะยินดีนะคะที่จะเป็นพาร์ทเนอร์กับทุกๆคนค่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เรารักนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งต่อสิ่งดีๆถ้าเพื่อนเราชอบที่ดินแบบนี้อย่าลืมแชร์ให้ดูกันนะคะ